ในเรื่อง Phantom of the Opera ที่เป็นนิยายและบทละครเวทีตัวละครหลักของเรื่องคืออีริกหรือแฟนทอมเนี่ยมีรูปลักษณ์ที่ครึ่งหนึ่งสง่างามและอีกครึ่งที่ถูกปกปิดด้วยหน้ากากนั้นบิดเบี้ยวความภาคภูมิใจในเสียงของตนเองขัดแย้งกับความไม่พึงพอใจในรูปลักษณ์ของตนเองของแฟนทอมนั่นก็คงไม่ได้ต่างอะไรกันกับเวลาที่คุณผู้ชมยืนอยู่หน้ากระจกและส่องดูตนเองพิจารณาถึงส่วนที่ตนเองชอบและไม่ชอบในตัวเองทีนี้ถ้าจะต้องนำแนวคิดที่ได้จากตัวละครแฟนทอมที่ทั้งสง่างามและบิดเบี้ยวออกมาให้อยู่ในรูปแบบของกระจกที่ใช้งานในบ้านได้จริงๆมันจะต้องถูกสื่อสารออกมาในรูปลักษณ์แบบไหนจะออกมาเป็นหน้ากากของแฟนทอมหรอครับก็คงไม่ใช่มันถูกสื่อสารออกมาในรูปแบบของ1ระนาบและอีก1พื้นผิวโดยพื้นผิวของน้ำที่ถูกจำลองผ่านสแตนเลสนั้นดูเคลื่อนไหวและบิดเบี้ยวซึ่งในขณะที่คุณกำลังมองเห็นตนเองนั้นบิดเบี้ยวไปมาอีกส่วนหนึ่งที่เป็นระนาบเรียบของกระจกก็ส่องให้คุณเห็นด้านที่คุณพึงพอใจต่อตนเองแฟนทอมคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นจริง2ด้านของสภาวะจิตใจของมนุษย์ทั้งด้านที่พึงพอใจและด้านที่ไม่พึงพอใจในตนเองกระจกแฟนทอมนั้นถูกผลิตโดยเฟียมอิตาเลียเป็นผลงานการออกแบบร่วมกันระหว่างศิลปินเฮลิดอนชีจาและดันเตโอเบตินีกับลูก้ากอนโซถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปส่องกระจกและสะท้อน2ด้านของชีวิตคุณผู้ชมก็สามารถไปดูของจริงได้ที่โชว์รูมของ Space Edition ซอยสุขุมวิท 39 Authorized Reseller ของเฟียมอิตาเลีย